ครับพอดีภูเขาล้อมเลยนี่ก็เป็นภูเขาครับอันนี้ก็ยังเป็นตีนเขาครับอันนี้คือทางสิไปแห่ครับจุดตัวไปทางครับอย่างมาฟังระบบครับเสียงว่ามันดังคอยดังแห้งคนใดที่ได้ปรับสูตรครับเลยอย่างมาฟังการล้อแห่ครับเดี๋ยวกำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาเพื่อนครับรถบอกว่าอาจารย์ผมอยู่ไกลเอาโฮมมาหลาไปเขาโฮมกันเลยมาแล้วครับบุญบังไฟครับอำเภอท่าตะเกียบครับจังหวัดฉะเชิงเทราพูดไปเขาโฮมทุกคนได้ไป
ร่างกายครับมีแต่คนอีสานมีหลายครับคิดตั้งเพื่อนจะไปเดินหน้าเสียงคนว่าอีหลีบ่นพญานาคมาอยู่ใส่โบครับเลยหาเพื่อนหัวอยู่บังเลนพญานาคโอ้มกำลังเคลื่อนครับขบวนแรกครับผมอยู่ขบวนที่4อะไรอย่างเพิ่งน้องผมครับม.5 คนเล่นพญานาคครับขบวนแรกเดินออกไปแล้วรถบัสไฟบัดไส้ขาวนะครับอำเภอศรีนครินทร์จังหวัด101ครับมาจากเลยมี2อันครับรถบัสไฟครับกองเงาครับผมกินครับกำลังเคลื่อนออกไปครับรถบัสไฟครับคนนี้ครับหอดหมองมาตีกองจุดที่2แล้วครับวิวงามๆครับภูเขาหลอมๆเลยคุณบรรยากาศโคตรดีเลยครับครับเวทีกลางครับมาสู้อีกจุดหนึ่งครับนี่ว่านังทางแปลงว่ะไปบ่อยปะโอ้ยจังมึงเขาเกิดไฟเกิดแล้วจังมึงยังไม่ไปเข้ากับผีจืดแล้วถ้าเจ้าลูกไปถ้าเจ้าก็ขึ้นมากเจ้าก็ขึ้นมาเดี๋ยวง่ายนี่ใช่ได้เดี๋ยวมูมบ่เฝ้าครับมูมนอนอีกคืนนึงนั่งรถก็จะใช้รถก็ได้บรรยากาศ
อยู่ด้านข้างครับไฟเป็นสายแล้วครับบ้างไฟแสนให้กี่วินาทีนะครับไปแล้วสู่ไฟกระแสจังหวัดเดี๋ยวนี้อาจจะปักเอาเรื่องหางเครื่องไปน้องหางเครื่องกำลังดีนัดหนึ่งครับนัดหนึ่งก็พร้อมกันนะครับ